เดี๋ยวมันโดนลิ้มทักทายสบายดีสวัสดีครับเมื่อเนี่ยพอกับคนในที่เก่าเลย EP 2 EP ต่อไปปัญญาห่วงเล็กจัดเป็นหลายเมื่อเนี่ยเข้ามาเล่นอยู่แก่งน้องเรื่องตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬโอ้ยมวนทักมวนแน่โดนมีเยอะนึงชีวิตแบบนี้ขอกำไรชีวิตจังไงมันจะบอกผู้ว่ารู้ลาดอ่ะจังไงนะต่างพักผ่อนหลังสงกรานต์ข้าเป็นอย่างเช้าๆนะข้าเป็นสระเล็กสระอนุบาลกินได้ลงก็กินได้โดดเลยเอาเสือเขาเบิ้ลเท่านี้วะเอาเสือมันใส่ไว้นะบ่แม่นมันกันพลาดว่าไงคะสนุกไหมคะเอาบิ้มเดินฮะสนุกไหมน้ำให้ดูอีกครั้งนึงมาเอาดิจะขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นไม่ได้แน่ว่าเดี๋ยวบักรอเดี๋ยวยังแต่ระบบไม่เข้าที่เข้าทางโอ้ยเพื่อสิโดดได้เอายังเอากระโดดดูเจ๊ว่าจะโดดน้ำว่ากินแมงค่ะแม่นุ่นจะอ้อยเรียกหนูอาบน้ำให้ทุกคนลอยน้ำเลยทุกคน1 2 3อย่ากอดกันได้ลูกมันสิจมน้ำบวนบ่ตอนน้อยมันเห็นมันละว่าเป็นปลามันเสียอาหารปลามาให้ปลาโอ้ยทุกคนจะได้ไปไหมน้องสงกรานต์เมารถตู้ตัวไปเห็นพวกเจ๊น้อมไปเมารถตู้ตะโยไป3 มื้อโอ้ยจะเสียงยังไปเสียงยังพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เป็นที่อวยเรือใส่อวยเรือใส่ห่มมันแดด
แก่ทั้งอย่างเลยกล้วยไหมโอ้ยบรรยากาศดีครับดีนะบัดนี้ก็เป็นการหันหัวเรือหรืออวยเรือ อวยเรือเข้าห้องกันบัดนี้อ้าวหมุนแล้วครับหมุนแล้วที่ลงบ่บัดนี้ จะลงน้ำแล้วค่ะ บอกให้เอามาแต่เฮือนว่ะ จะมาถ่ายรูปกับหลานกับแล้วจะได้ติมไหมเนี่ยพักยกจะได้ติมพักยกจะได้ติมปากเช็ดปากก็ต้องเช็ดเป็นสีค่ะต้องเช็ด อะไรพักยกล่ะคะ พักยกกินไม่กิน เดี๋ยวกินนะวันนี้เราจะเอาจ่าทะลงเล่นกันไปข้างหลายบรรยากาศที่แก่งน้องเลิงตำบลดอนยะนางบ่ตำบลดอนยะนางอำเภอพรเจริญโอ้บึงกาฬนี่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวเด้อไปทางทางบึงของหลงก็มีเรื่องที่มาทางพี่พรเจริญศรีวิไลพี่ก็มีคือการใช่ผู้มาชี้ใช่โอ้ยเมื่อนี่ม้วนหลายดีอ้าวรวมยิ้มเอาได้เลยลูกฮะหลังจากลงเล่นน้ำแล้วก็ขึ้นมากินจะมีเงินหลายๆเนาะมันนั่งอยู่เดี๋ยวจะ3 เดือนเนี่ยขั้วแมงเมาเพื่อนด้วยเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศข้างๆข้างหลายบรรยากาศล่องเรือโอ้ข้าเจ้าย้ายไปไกลเอาแปมเลยว่าที่ลงแปมที่ว่าที่ลงอันนี้เนี่ยเอาเนี่ยตัวใหญ่นะนี่ไม่เชื่อด้วยนะทำไมมันได้ทันดูเลยอะไร50 บาทเดี๋ยวนะต้องการซื้อต้องกินน้ำไม่ชื่อไม่เป็นไรไม่รู้อะไรบ้างมันยิงไม่ได้ไงมาดิมาดึงมาเลยมาอะไรน้ำตาไปเลยนะกินเองไปกวาดแม่มาหันเป็นเสื้อผ้าเดี๋ยวยิงย้อนให้หรอกเดี๋ยวยิงย้อนให้
เอาไปกลางเอาไปกลางเอาไปกลางเดี๋ยวเส้นกลาง โอ้ยญาติญาติ เดี๋ยวเอาดูเทียนมาเอาไปเดี๋ยวถ้ามันแก่อยู่นั่นดูเทียนมาหรอไปเดี๋ยวมันจะอยู่วะเดี๋ยวจับด้วยสบายเลยที่ว่าจังไหนไม่เอาตีนขี้ไปอะไรไม่รอกันเลยอ่ะสองคนนั้นไม่ขยัน น้ำเลือดบนนี่โอ้บาดเลยมาเที่ยวไอ้นี่พอดีบันไดป่ะไม่ดีเท่าไหร่ มาเจอพายุ มันเจอพายุเข้าเหรอลูกพายุมันว่ายังไงนะพายุเข้าพายุโอ้เทียนอันท่าขมาลูกนี้ใช่ไหมแล้วพ่อล่ะพ่อได้ใส่รองเท้าไหมใช่ไหม เอาได้ไรเดียว เรามาเด็กเรามาจากไหนพ่อได้ใส่รองเท้าไหม เรือก็ไม่มารับเราสักทีมันตกแล้วพี่น้องเอ๋ยดูนายท้ายเรือนู่นนายท้ายเรือกำลังควบคุมอยู่เอามันต้อมหากันเนาะเรือมันต้อมหากันฝนตกกลัวแล้วมันกลัวเต้นเฉยว่ะมาแล้วอย่ามารับเรากลับแล้ว เดี๋ยวมารับเรากลับแล้วกลับบ้านเราเลยฝนตกมาบาทเดียวไม่กลัวแล้วเหรอ หนูจะไปเอาพวกน้ำมาให้ใครอ่ะ เอาไม่กลัวแล้วเอาอะไรให้น้องให้น้องลูกฟังเองไงลูกหลานจะเข้าว่ากันไหมเรือจะเข้าฝั่งแล้วน้ำบัดนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วครับเราจะกลับบ้านกันแล้วก็ยากแล้วกันเยอะมาก พายุไม่เข้าเลยเหรอครับพายุไม่เข้าอะไรได้หลับไปขี้ขั้นไหนละบูใส่อยู่ในรถหมดเลยนางเห็นที่รถหมดเลยนางเห็นที่รถหมดเลยโทรหาเนี่ยหลับเนี่ยหลับไม่เอาโทรศัพท์ไปแล้วโทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์ก็อยู่นี่โทรศัพท์ก็ขาดไปนั่งกระเป๋าไปแม่บอกโทรศัพท์ประหลาดก็ดีว่าแล้วมอง
แล้วก็ ขอทุเรียนค่ะ ไปลูกไปเดิน เอาของด้วย กดเบิ้งด้วยของเขาเรือยังวะฮัลโหลหยุดมาดูน้ำแข็งบ่ยังบ่ยังอันไอ้เพี้ยมบ่เบิ้ลละบ่ฟังมันเด้อบ้านโอ้ยางทุลักทุเลฝนตกสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อขอบคุณครับที่ติดตามรับชม